เริ่มต้นของปีใหม่ชีวิตใหม่ที่ดีงามอานังนะนะเมนะอาทินะมาทิเยทุสานะอาเสนะจัตมัจจโปติยาอัมมัจจริยาวิรัตเมยะเมตุนารัตติงนะคุณเสยะวิกาลโภชนามาลังนักพาเวนะจักขันธมาจะเรมันเยชัตมายังวัฏเยทะสันตเตเอตันหิอัตถังทิกะมานุโปสัจจะถังพุทเทนะทุกขันตักขณาปกาศยาสิตันตีรักษนี้อัปปมาภาจะได้แสดงซึ่งเรื่องอาชีวะนักศีลหรือศีลแปดศีล10ศีล227ศีล4ศีล5ศีล4เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวโยมก็จะได้รู้ในภาษาตามพระบาลีอัตถกถาอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ตรัสรับฟังตามสมควรแก่เวลาอุปเวโขปนัสสะกายกรรมังวจีกรรมังอาชีโวปริสุทโธโหติก็แลคำว่าศีล8ศีล10มีผู้รู้มากแต่เพียงศีล8อันเป็นอุโบสถศีลและศีล10อันเป็นศีลของสมณีเท่านั้นส่วนศีล8ศีล10อีกอย่างหนึ่งนั้นไม่รู้มีผู้รู้กันเพราะฉะนั้นจึงจัดได้ยกขึ้นอธิบายไว้ในเบื้องต้นแห่งเทศนานี้เสียก่อนแล้วจึงจัดแสดงซึ่งศีล8อันเป็นศีลอุโบสถและศีล10อันเป็นศีลของสามเณรกับศีล227และศีล227นั้นเป็นของพระภิกษุและศีล4ศีล5สืบต่อไปกล่าวคือศีล8ที่ไม่มีผู้รู้กันในคำพีวิสุทธิมรรคว่าได้แก่อาชีวะมัคคศีลอันแปลว่าศีลมีชีวะอันเป็นที่8อธิบายว่านักอาชีวะเป็นข้อที่8คือนักกายกรรม3วจีกรรม4เป็น7นักอาชีวะเป็น8ด้วยบาลีที่ยกขึ้นไว้แล้วนี้ว่ากายกรรมวจีกรรมอาชีวะอันบริสุทธิ์ดีย่อมมีแก่ผู้นั้นในเบื้องต้นอย่างนี้ผู้ใดมีกายกรรม3วจีกรรม4และอาชีวะการหาเลี้ยงชีพอันบริสุทธิ์มาเป็นเบื้องต้นแล้วผู้นั้นชื่อว่าตั้งอยู่ในศีลอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์คำนี้หมายความว่ากายกรรม3นั้นได้แก่กายทุจริต3อันตรงกับคำว่าสัมมากัมมันโตซึ่งแปลว่าการทำชอบวจีกรรม4นั้นหมายวจีทุจริต4อันตรงกับคำว่าสัมมาวาจาซึ่งแปลว่าการพูดชอบอาชีวะนั้นตรงกับคำว่าสัมมาอาชีโวอันแปลว่าเลี้ยงชีพชอบดังนั้นได้ใจความตามนี้ว่าสัมมากัมมันโตการทำชอบอันได้แก่กายทุจริต3คือการไม่ทำปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาราสัมมาวาจาการพูดจาอันได้แก่การพูดจริงการพูดคำอ่อนหวานการพูดคำประมาณมิตรการพูดสิ่งที่มีประโยชน์ สัมมาอา
การหาเลี้ยงชีพชอบหรือเลี้ยงชีวิตในทางดีในทางไม่มีศีลธรรมตามสมควรแก่ตนเป็นพระพุทธและบรรพชิตเหล่านี้จะเป็นศีลแปดอันเรียกว่าอาชีวมัคคศีลเพราะฉะนั้นจึงเป็นอันว่าศีลแปดอันเป็นศีลมัคคศีลนี้แต่จากศีลห้าอยู่ในสี่ข้อคือไม่มีข้อว่าด้วยสุรามีแต่ข้อว่าด้วยวัตถุสุจริตสามอันได้แก่ไม่พูดคำหยาบพูดแต่คำหวานไม่พูดคำส่อเสียดให้ผู้อื่นแตกแยกหรือเปรียบกันพูดแต่คำสมานมิตรคือพูดแต่คำที่ให้เป็นทั้งหลายดีกันรักใคร่ชอบพอนับถือกันไม่พูดคำเหลวไหลคือไม่พูดเรื่องเหลวไหลอันได้แก่เรื่องที่ไม่มีประโยชน์พูดแต่เรื่องที่มีประโยชน์เท่านั้นด้วยเหตุนี้ผู้ที่รักษาศีลห้าเมื่อเว้นจากกรุตวาทิสุนวาสัมผัสกาตวาช่วยเพื่อช่วยให้ศีลข้อมุสาวาทะบริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งขึ้นเพราะว่าถึงเว้นจากการมุสาวาทะคือเว้นจากการพูดเท็จพูดแต่คำจริงเสมอไปแล้วก็ตามถ้ายังพูดคำหยาบคือด่าว่าจ่าแจ้งผู้อื่นหรือพูดคำต่อเสียดยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นแข่งกันแต่แล้วกันพูดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อยู่ก็ยังไม่น่าดูยังไม่สมควรแก่ผู้มีศีลห้าเพราะฉะนั้นการจะเว้นจากวจีทุจริตในหมวดที่ไม่พูดแต่วจีทุจริตเท่านั้นจึงจัดเป็นการดีแท้เมื่อเว้นจากวจีทุจริตที่ประกอบด้วยกันแล้วศีลห้านั้นก็จะต้องเพิ่มเป็นศีลแปดคือเว้นจากปาณาติบาตอภิญาทานกาเมสุมิจฉาสวาจาระนับเป็นสามเว้นจากวจีทุจริตสี่รวมเป็นเจ็ดเว้นจากมุขจากจุราเมรัยอีกหนึ่งรวมเป็นแปดถ้ามีแต่เว้นจากมุสาวาทะอย่างเดียวเท่านั้นก็คงมีเพียงห้าอันเรียกว่าศีลห้าเท่านั้นอาชีวมัคคศีลอันได้แก่ศีลมีอาชีวะเป็นที่แปดคือได้แก่กายสุจริตสามวจีสุจริตสี่กับอาชีวะหนึ่งนี้ย่อมมีทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตถ้าคฤหัสถ์ผู้ใดเว้นจากกายสุจริตสามวจีสุจริตสี่หาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรมคฤหัสถ์ผู้นั้นก็เรียกว่าเป็นผู้มีศีลแปดได้แต่หมายถึงอันมีอาชีวะเป็นที่แปดดังที่ว่าแล้วนี้ไม่ใช่หมายมีศีลแปดอันเป็นศีลอุโบสถซึ่งท่านทั้งหลายเข้าใจกันอยู่ทั่วไปแล้วศีลแปดอันเป็นอุโบสถนั้นก็มีศีลแปดเป็นเบื้องต้นเดินเข้ามาอีกสามจึงรวมเป็นแปดที่เดินเข้ามาอีกสามได้แก่เติมวิการโภชนากับข้อนัจจกิตวาข้ออุจาเข้ามาจึงรวมกันเป็นแปดศีลสิบซึ่งไม่สู้มีผู้รู้กันนั้นได้แก่กุศลกรรมบทสิบกุศลวกรรมบทสิบนั้นเก็บข้อเบื้องต้นก็ตรงกันกับกายสุจริตสามวจีสุจริตสี่แต่สามข้อเบื้องปลายอันได้แก่มโนสุจริตสามคืออภิชาความไม่เพ่งอยากได้ของผู้อื่นหนึ่งอัพยาบาทความไม่นึกปองร้ายผู้อื่นสัมมาทิฏฐิค
ความเห็นถูกเห็นชอบตามเหตุผลอันเป็นจริงจึงเป็นอันว่าศีลสิบอันได้แก่กุศลกรรมบทนี้เป็นศีลต้องรักษาถึงใจด้วยส่วนศีล5 ศีล 8นั้นไม่รักษาถึงใจเพราะฉะนั้นจึงควรที่จะรักษาถึงใจด้วยคือควรรักษาซึ่งกุศลกรรมบทจิตด้วยจึงจัดเป็นการดีเมื่อมีศีล5แล้วรักษาศีล10คือกุศลกรรมบทจิตอีกด้วยยิ่งเป็นการดีเพราะศีล5รักษาเพียงกายกับวาจาเท่านั้นถึงวาจาก็รักษาเพียงมุสาวาทาวาทะเท่านั้นไม่ได้รักษาข้อกุศวาก็คือสุนวาจาสังกัปปะปวาจาด้วยแต่เมื่อรักษาทั้งศีล5และศีล10คือกุศลกรรมบท10ประกอบด้วยแล้วก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีล10เพราะนับข้อสุราเข้าและเข้าด้วยคือในกุศลกรรมบท10ไม่มีข้อสุราส่วนในข้อศีล5มีข้อสุราถึงศีล8อันเรียกว่าอาชีวมัตตศีลก็ไม่มีข้อสุราเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้จะถือว่าผู้ที่จะถืออาชีวมัตตศีลก็ควรถือข้องดเว้นสุราเมรัยจึงจะเป็นการดีแท้เพราะเพียงแต่ถืออาชีวมัตตศีลอันได้แก่คือกายสุจริต3วจีสุจริต4กับหาเลี้ยงที่โดยชอบนั้นแต่ยังคงดื่มสุราเมรัยก็ยังไม่เป็นการดีพอเพราะฉะนั้นจึงควรงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยด้วยศีล10อันเป็นศีลของสามเณรนั้นก็ได้แก่สิกขาบท10ของสามเณรมีปาณาติบาตเวรมณีเป็นต้นมีชาตรูปปรัสสัตปฏิคันนา อันว่าด้วยการงดเว้นจากการรับเงินรับทองเป็นที่สุดศีล227นั้นได้แก่สิกขาบท227ของพระภิกษุสงฆ์ศีล5ศีล4นั้นได้แก่ปาริสุทธิศีล4ข้อคือปาติโมกขสังวรศีลอันได้แก่การรักษาศีลอันมีในพระปาติโมกข์1อินทรีย์สังวรศีลอันได้แก่การสำรวมอินทรีย์1ปัจจัยสันนิติศีลนิจตศีลอันได้แก่ศีลอันเกี่ยวข้องปัจจัย4มีจีวรปัจจัยเป็นต้นอาชีวปริสุทธิศีลอันได้แก่การหาเรื่องที่ถูกตามพระธรรมวินัยปาริสุทธิศีล4นี้ก็เป็นศีลของพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยศีล5อันได้แก่การงดเว้นจากเวร5มีการงดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นนั้นก็ทั่วไปแก่พระภิกษุทั้งหลายด้วยเหมือนกันแต่ศีล5อีกประการอีกประเภทหนึ่งซึ่งว่าไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคและคัมภีร์ปฏิสัมภิทามัคนั้นเป็นศีล5ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายไม่สู้ได้ยินฟังกันได้ยินได้ฟังแต่ศีล5อันเป็นศีลของพระฤหัสมีการงดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงจับยกเอาศีล5ที่ท่านทั้งหลายไม่สู้ได้ยินได้ฟังเสมอมาแสดงให้ท่านทั้งหลายฟังต่อไปกล่าวคือในคำพีปฏิสัมภิทามัคว่าศีลมีอยู่5อย่างได้แก่ปริยัติปริสุทธิศีล1ปริยัติปริสุทธิศีล1ปริสุทธิปริสุทธิศีล1อัปปรามัคปาริสุทธิศีล1
ปฏิปัสสติปริสุทธิวัฏสุทธิศีลหนึ่งปริยันตปริสุทธิศีลนั้นได้แก่ศีลของอนุสัมปันธ์ทั้งหลายคือได้แก่ศีลของพระอรหันต์และสามเณรทั้งหลายอันมีกำหนดหัวข้อว่ามีเท่านั้นมีเท่านั้นมีเท่านี้อปรินิยันตปริสุทธิศีลนั้นได้แก่ศีลของอุปสัมปันธ์ทั้งหลายคือได้แก่ศีลของพระภิกษุทั้งหลายอันไม่มีกำหนดหัวข้อว่ามีอยู่เท่าไรคือศีลในปาฏิโมกข์นั้นมีกำหนดหัวข้อว่ามีอยู่227ส่วนศีลนอกจากพระปาฏิโมกข์นั้นยังมีอยู่เป็นอันมากไม่มีกำหนดหัวข้อว่ามีอยู่เท่าไรปริปันนะปริสุทธิศีลนั้นได้แก่ศีลอันบริสุทธิ์บริบูรณ์เต็มที่ของพระอรหันต์ทั้งหลายอปรามัตถปาริสุทธิศีลนั้นได้แก่ศีลของพระอริยเจ้า7จำพวกเบื้องต้นปฏิปัสสติปริสุทธิศีลนั้นได้แก่ศีลของพระอรหันต์ของพระปัจเจโกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายดังนี้อีกในหนึ่งศีล5นั้นได้แก่ปหานะศีลคือศีลละหนึ่งเวรมณีศีลคือศีลงดเว้นหนึ่งเจตนาศีลคือศีลเจตนาสังวรศีลคือศีลระวังหนึ่งอวิติกรรมศีลคือศีลไม่ล่วงละเมิดปหานะศีลคือศีลละเว้นได้แก่การละปานาติบาตอทินาทานกาเมสุมิจฉาจาระมุสาวาทะปิสันวาจารุสวาสัมปัปปลาปะอภิชาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิและได้แก่การละเมิดนิวรณ์ได้แก่การละนิวรณ์5การละสิ่งที่เป็นข้าศึกของรูปฌาน4อรูปฌาน3กับการละสัญญา10มีนิจสัญญาเป็นต้นตลอดถึงการละกิเลสอันควรละด้วยอริยมรรคนั้นเวรมณีศีลคือศีลงดเว้นนั้นได้แก่การงดเว้นซึ่งปาณาติบาตเป็นต้นดังที่ว่าแล้วนี้เจตนาศีลคือศีลเจตนานั้นได้แก่การละมโนทุจริต3สังวรศีลคือศีลละวังนั้นได้แก่การสำรวมอินทรีย์6อวิติกรรมศีลคือศีลไม่ร่วงละเมิดนั้นได้แก่การไม่ร่วงละเมิดท่านนั้นเป็นอันได้ใจความว่าศีล5ตามที่ว่ามาแล้วนี้ก็ได้แก่ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227และศีล4ดังที่แสดงมาแล้วนั้นแต่ยังสูงขึ้นไปกว่าที่ว่ามาแล้วนั้นอีกคือปหานะศีลเวรมณีศีลอันได้แก่การละเว้นนั้นหมายถึงการเว้นซึ่งสิ่งอันเป็นบาปอกุศลทั้งปวงมีการละเว้น5ละอกุศลกรรมบท10ละนิวรณ์5เว้นจากเวรละ5เว้นจากอกุศลกรรมบท10เว้นจากนิวรณ์5เป็นต้นไปจนกระทั่งละเว้นจากกิเลสบาปทั้งปวงด้วยอรหันต์สมัตญาณถึงเจตนาศีลสังวรศีลอวิตกรรมศีลก็หมายตั้งแต่เจตนารักษาศีลและการสำรวมศีลการไม่ล่วงข้อห้ามตั้งแต่อย่างต่ำที่สุดจนถึงสูงสุดเป็นที่สุดเหมือนกันทั้งนั้นตานังนะเอจากจินนะมาติเจต่อไปนี้จะได้แสดงที่ซึ่งศีล8อันเป็นอุโบสถศีลให้ท่านทั้งหลายได้สดับฟัง
พร้อมทั้งอานิสงส์และอุทานของตามต้นควรกล่าวคือศีลแปดอันเป็นศีลอุโบสถนั้นเป็นศีลที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้สำหรับอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายศีลแปดที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้สำหรับอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายจะได้รักษากันในวันอุโบสถนั้นได้แก่ปาณาติบาตเวรมณีการงดเว้นจากการปาณาติบาตหนึ่งอทินนาทานเวรมณีการงดเว้นจากอาทินนาทานอาภามจริยาเวรมณีการงดเว้นจากอาภามจหนึ่งมุสาวาทาเวรมณีงดเว้นจากนิสาวาทหนึ่งสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีการงดเว้นจากสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือสุราเมรัยหนึ่งวิกาลโภชนาเวรมณีงดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลายามวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงหลังเที่ยงไปแล้วจนถึงวันใหม่นัสกีตวาทิฏฐิพิจูกัทัสนามาลานันทะวิเลปัญญาทานนะมันธนะวิภูปนัสถานาเวรมณีงดเว้นจากการดูสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่กุศลคือการร้อนรำขับร้องอิทธิตีเก่าและเว้นจากการประดับประดาร่างกายด้วยดอกไม้หอมเครื่องรูปไล้หนึ่งอุจจาพยานะมหาพยานาเวรมณีงดเว้นจากที่นอนสูงที่นอนใหญ่รวมเป็น8ข้อด้วยกันดังนั้นทั้ง8ข้อนี้เป็นข้อที่อุบาสกอุบาสิกาผู้มุ่งอานิสงส์แห่งศีลให้ยิ่งขึ้นไปกว่าอานิสงส์ศีล5จะควรรักษาตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่งทุกวันอุโบสถไปคือทุกวันพระไปข้อที่1ที่2ตรงกับข้อที่1ที่2ในศีล5ส่วนข้อที่3แปลจากข้อที่3ในศีล5คือศีลข้อที่3ในศีล5ได้แก่การเว้นจากการเมตุมิจฉาจาระส่วนข้อที่3ในศีลในอุโบสถศีลนี้ได้แก่การเว้นจากการอาภัมจริยาเวรมณีอันได้แก่เมตุธรรมคือการร่วมประเวณีกันตามโลกิยะวิสัยของคฤหัสถ์ทั้งหลายข้อ4ข้อ5เหมือนกับศีล5ตั้งแต่ข้อ6ไปเหมือนกับศีลของสามเณรแต่แตกจากศีลของสามเณรอยู่เล็กน้อยคือศีลของสามเณรแยกข้อมัชฌีกับข้อมาลาไว้ต่างข้อกันส่วนศีลอุโบสถรวมเป็นข้อเดียวกันเมื่อว่าถึงความมุ่งหมายแห่งศีลของอุบาสกแล้วก็มีความมุ่งหมายว่าให้อุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีล5แล้วนั้นได้พักสงบกายสงบใจทั้งในทางการงานและทางกดจิตใจไปชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งทุกวันอุโบสถไปเพื่อให้ละกิเลสได้สูงกว่าศีล5ขึ้นไปคือศีล5เพียงแต่ละกิเลสอย่างคืออย่างที่จะให้ไปในอบายภูมิทั้ง4เท่านั้นส่วนศีล8ก็ให้พยายามละกิเลสอย่างกลางเพิ่มขึ้นคือให้พยายามและอภมจันทร์ซึ่งได้แก่ให้พยายามงดเว้นจากโลกิยะประเวณีอันได้แก่ให้พยายามละราคะตัณหาในรูปกายของกันและกันเสียส่วนการละการเมนั้นไม่ได้ทำให้ละราคะตัณหาได้ขอให้งดเว้นจากการบริโภคอาหารการในเวลาเย็นนั้นเพื่อจะให้หัดละซึ่งรักษาตัณหาคือปัญหาในรักษาอาหาร
อให้งดเว้นจากการดูสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่กุศลคือการฟ้อนรำขับร้องดีเป่านั้นเพื่อให้ได้รัตตัณหาคือตัณหาในการดูมหรสพและตัณหาในการฟังเสียงร้องรำทำเพลงต่างๆการเว้นจากการประดับประดาร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมทานั้นเพื่อจะให้ขัดรักซึ่งคันทัดตัณหาคือความยินดีในกลิ่นของหอมต่างๆก็ที่จะให้งดเว้นจากสิ่งที่นอนที่ถูในที่นั้นเพื่อให้อัตตาซึ่งไม่โกรธสัพพะตัณหาคือความยินดีในสิ่งที่ถูกต้องด้วยกายอันอ่อนนุ่มด้วยนุ่นหรือสำลีอันทำให้เกิดความยินดีในการมคุณส่วนอานิสงส์แห่งการรักษาอุโบสถศีลแต่ข้อดังที่ว่ามาโดยย่อแล้วพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ในอุโบสถสูตรว่าทำให้เกิดในสวรรค์ทั้งหกชั้นได้ตามความประสงค์คือผู้ใดประสงค์สุขใจอยากจะเกิดในสวรรค์ชั้นใดก็เกิดในสวรรค์ชั้นนั้นได้ดังนี้ส่วนในอัตถกถามีกล่าวไว้ว่าเมื่อได้เกิดในสวรรค์ก็ได้เกิดเป็นพระราชาในมนุษย์หรือเกิดเป็นมุขเทวดาอยู่ในโลกมนุษย์อย่างใดอย่างหนึ่งดังพระราชาอุทัยเป็นอุทาหรณ์กล่าวคือในครั้งก่อนพุทธกาลโน้นมีเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งชื่ออิทธิปริตวาระเศรษฐีเป็นผู้ยินดีในบุญกุศลมีการให้ทานเป็นต้นถึงบุตรภรรยาและบริวารทั้งหลายของเขาก็เหมือนกันท่านอยู่มาวันหนึ่งได้มีบุรุษขัดสนคนหนึ่งไปขอเป็นลูกจ้างเศรษฐีนั้นก็รับไว้แต่พอถึงวันอุโบสถลูกจ้างคนนั้นไม่รู้ได้ตื่นไปทำงานในป่าเสร็จแล้วพอกลับมาถึงบ้านเกิดในเวลาเย็นไม่เห็นคนทั้งหลายบริโภคอาหารกันเหมือนแต่ก่อนมาจึงถามได้ความว่าคนทั้งหลายพากันรักษาอุโบสถศีลกฎจิ้นเขาจึงไปขอรับอุโบสถกับเศรษฐีตอนเวลาบริโภคอาหารเย็นแล้วก็ไปพักผ่อนหลับนอนพอถึงปฏิมาจารประมาณไก่ขันที่หนึ่งที่สองโรคลมในท้องก็เกิดขึ้นอย่างแรงกล้าเพราะท้องว่างจากอาหารเขาไม่อาจตั้งสติไว้ได้คนทั้งหลายเห็นว่าเขาจะต้องตายแน่จึงช่วยกันนำออกไปให้นอนอยู่ที่ระเบียงเรือนพอดีในเช้าวันนั้นข้าเจ้าพาราณสีได้เสด็จทรงเรียกพระนครทางบ้านเศรษฐีนั้นไปลูกจ้างคนนั้นได้เห็นแล้วก็นึกอยากเป็นพระราชาพอตายก็ได้ไปเกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีเกิดในเวลาตะวันกำลังตั้งขึ้นจึงได้พระนามว่าพระเจ้าอุทัยในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็นกระบัดเป็นเดชะเป็นภารวัตปัจจัยนุนนำให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากโลกาภาพภัยพิบัติอุปัตตวันตรายทั้งปวงประกอบด้วยจตุรทิศวันใจสีประการคืออายุวันนะสุขะละปฏิภาณธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยกันแล้วขอสิ่งนั้นทั้งปวงจงสำเร็จตามมโนปณิธานทุกประการแสดงธรรมพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้
เอวังก็มีด้วยประการนี้เถิด สา